านที่เป็นบ้านกล่องสีขาวที่ดูแบบเรียบคลีนนะครับคือเป็นโมเดิร์นหรือจะบอกว่ามีความแบบฟิวเจอริสติกด้วยเลยก็ได้นะนิดฟิวเจอริสติกนิดครับแล้วพอเข้ามาลงจอดรถเนี่ยโหสวยเลยนะพี่ชอบสเปซที่แบบเนี่ยโจ๊กทำให้มันมีความแบบโปร่งมากๆแล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเฟรมตรงเนี้ยมันก็มีความคอนทราสต์กันระหว่างความเป็นโมเดิร์นฟิวเจอริสติกกับธรรมชาติที่ดูชุ่มๆหน่อยใช่แล้วข้างหลังก็คือเห็นว่าเป็นเลคด้วยใช่ครับดูมีความผสมผสานกันแล้วก็ที่ยิ่งรู้สึกแปลกใจเข้าไปอีกก็คือบ้านที่ดูมีความหน้าตาโมเดิร์นฟิวเจอริสติกแบบนี้แต่โจ๊กบอกว่ามันมีฮวงจุ้ยจริงๆแล้วเป็นบ้านฮวงจุ้ยแทบจะ 100% เลยเข้มข้นเลย โอ้โหครับก็จริงๆเจ้าของเขาเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วก็วันแรกที่เราเจอกันเนี่ยเขาก็มีสินแสมาแล้วมีไดอะแกรมมาชัดเจนเลยว่า9ช่องเนี้ยใครจะอยู่ไหนในบ้านบ้างห้องลูกอยู่ไหนห้องมาสเตอร์อยู่ไหนห้องออกกำลังกายอยู่ไหนนะครับเรียกว่าออกแบบจากฮวงจุ้ยเป็นหลักเลยแล้วกันทีนี้เป็นโจทย์เราเหมือนกันนะว่าจะทำยังไงให้บ้านฮวงจุ้ยครับแต่ว่าเจ้าของเป็นเหมือนว่าคนสมัยใหม่ทำยังไงให้ฮวงจุ้ยอยู่กับความโมเดิร์นได้ดีงั้นแสดงว่าเขาไปหาสินแสฮวงจุ้ยก่อนสถาปนิกด้วยใช่มีมาก่อนเลยครับแล้วก็9ช่องนี้ก็คือเป็น9ช่องที่จริงโดยส่วนใหญ่สถาปนิกก็จะเจอมาบ่อยๆนะใช่แล้วก็ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ทั้งในเชิงฟังก์ชันและตำแหน่งครับทีนี้จะเล่าให้พี่แกฟังว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มาที่ไซต์แล้วเราเห็นวิวว่ามันมีวิวเลคตรงนี้ที่สวยเลยครับแต่9ช่องสินแสนะอยู่ฝั่งโน้นพี่ไม่ได้เห็นวิวเลคแล้วก็ถ้าเกิดตรงนี้ที่เราเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างที่มันยื่นออกมาแคนทิลีฟออกมาตรงนี้เนี่ยจริงๆไม่มีในตำราฮวงจุ้ยแต่เราไปขอสินแสว่าถ้าห้องมาสเตอร์ผมขอยื่นออกมาตรงนี้ได้ไหมเพื่อให้ห้องมาสเตอร์เนี่ยเห็นวิวเลคที่สวยที่สุดของโครงการนี้ซึ่งจริงออกมาจาก9ช่องเขาด้วยใช่แต่ว่าเราก็ต้องดีไซน์โดยการที่ไม่มีโครงสร้างเสามันแสดงว่าตรงนี้ทั้งหมดอะครับมันจะเป็นแคนทิลีฟหมดเลยไม่มีเสาเลยสักต้นเดียวคือใต้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะใช่ส่วนที่เป็นที่จอดรถเนี่ยเข้ามาอันนี้คือเป็นส่วนยื่นหมดเลยครับตรงนี้ก็จะเห็นอากาศที่เราไหลผ่านกับตัวบ้านเลยเพราะเนื่องจากทางฮวงจุ้ยเนี่ยโครงสร้างหลักอาคารต้องหยุดที่เส้นนี้ห้ามมีแบบว่าเสาลงเกินออกมาเพราะนั้นมันก็เลยเราก็เลยแบบก็น่าสนุกดีนะถ้าจะมาแนวนี้เราก็เลยดีไซน์ให้เป็นโครงสร้างแคนทิลีฟออกมาเลยครับแล้วก็ในส่วนแคนทิลีฟเนี่ยเราก็เป็นห้องมาสเตอร์อยู่วิงตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนโถงเวลาที่เราเข้าจอดรถนะครับแล้วก็จะเป็นสเปซสูงมันก็ให้ความเหมือนโปร่งเวลาเข้าบ้านกับอีกอันนึงคือเราลดน้ำหนักของโครงสร้างไปด้วยทำให้เรายื่นได้ไกลขึ้นครับถ้าเกิดมันไม่มีน้ำหนักเยอะแล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็เรื่องของขนาดประตูไซส์ประตูต่างๆว่าความสูงเนี่ยมันต้องเป็น 2.6 จุดเท่านี้นะหรือความกว้างก็ต้องเท่านี้เพราะนั้นเนี่ยที่เราเห็นบ้านตรงเนี้ยบ้านโมเดิร์นเนี่ยอันนี้คือขนาดประตูก็ยังตามฮวงจุ้ยเลยนะครับเพราะนั้นเราก็กล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าอันเนี้ยมันคือบ้านฮวงจุ้ยที่มันเป็นโมเดิร์นขึ้นมาแล้วมีอะไรอีกไหมที่เอาโซนบริเวณด้านหน้านี่หรอได้ที่มันต้องตามฮวงจุ้ยเช่นประตูทางเข้าหลักต้องอยู่ตรงไหนบันไดยังไงใช่ครับก็จะมีเรื่องทิศประตูว่าประตูต้องอยู่เปิดหาหน้าบ้านทางฝั่งนี้นะครับจะมาเข้าข้างๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้ประตูหลักก็ต้องอยู่ฝั่งนู้นครับทีนี้ตามเลเยอร์เราก็จะทำยังไงดีไซน์ยังไงให้เขาเข้าสวยนะเขาเข้าไปทางนั้นได้สวยเพราะจริงๆมันก็เหมือนอยู่ข้างบ้านในส่วนประตูทางเข้าโจก็เลยจะมีทำประตูหลักอันนึงที่เข้าจากหน้าบ้านมาได้เสร็จแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นแรมหรือขึ้นบันไดเปลี่ยนสเต็ปหน่อยนิดนึงนะแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวาเข้าไปครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจบริเวณทางเข้าด้านหน้าเนี่ยเห็นว่ามันจะมีการทำไลท์ติ้งเป็นเส้นๆด้วยใช่เป็นกิมมิคที่ซ่อนอยู่นิดนึงว่าเวลาเราออกแบบบ้านของเจ้าของเนี่ยเราก็อยากมีอะไรที่มันบ่งบอกความเป็นตัวเขานอกจากเรื่องฟังก์ชันเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องอะไรซึ่งเส้นอันนี้ก็จะเป็นเหมือนชื่อตัวย่อของทั้งเจ้าของทั้ง2คนนะครับคุณสามีครับแล้วก็แฟนครับคือเท่าที่พี่ดูก็เหมือนจะเป็นตัวK ตัว R ครับแล้วก็เหมือนดีไซน์กราฟิกให้ว่าจะมองเป็นตัว K ก็ได้จะมองเป็นตัว R ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นเหมือน approach เหมือนจุดมองก่อนเข้าบ้านให้เราได้หยุดมองแล้วก็ค่อยเลี้ยวขวาเข้า main entrance ครับทางเข้าตรงหน้าบ้านเลยก็มีเหมือนกันใช่ไหมเหมือนตรงป้ายอะไรเงี้ยใช่ครับอันนี้คือเจ้าของเขาก็เหมือนทำมาเองเอาไปต่อยอดในหลายจุดเองใช่เดี๋ยวถ้าสังเกตว่าในบ้านเนี่ยก็จะมีอีกหลายๆจุดที่ใช้โลโก้ได้ซ่อนโลโก้ไว้นะครับก็ดีนะเหมือนเราดีไซน์แบบ CI ให้เขาไปด้วยเลยใช่ครับทีนี้ในส่วนของการออกแบบ exterior design บ้างครับทำไมถึงออกมาเป็นสไตล์โมเดิร์นที่มีความฟิวเจอริสติกแบบนี้ครับจริงๆเจ้าของเขา
ไม่ได้มีภาพในหัวตั้งแต่วันแรกแล้วกันครับเราก็นั่งคุยกับเขาอะไรเงี้ยครับเราก็พอจะรู้ว่าตัวตนเขาเป็นยังไงนะครับเจ้าของเขาก็อยากได้บ้านที่ดูโมเดิร์นอยากได้บ้านที่ดู private นะครับแล้วก็ชอบ lighting ชอบเทคชอบเทคโนโลยีต่างๆนะครับชอบแกดเจ็ตต่างๆเราก็เลยเนี่ยเอามารวมๆกันแล้วก็เหมือนก็นำเสนอเขาครับมันมีทั้ง lighting ของฟาซาดภายนอกอาคารมันมีฟอร์มมันมีความเรียบแต่มันก็ยังมีความเท่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับจริงๆก็จะเห็นว่ามันเรียบจริงๆแต่ว่ามันจะมีส่วนที่บางทีเราทำเป็นแบบเฉียงเข้าหากันแล้วก็มีแถบตรงกลางก็ใส่ไลท์ติ้งเข้าไปด้วยคือบ้านหลังนี้จริงๆอาจจะดูแค่กลางวันอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูกลางคืนด้วยนะใช่ครับกลางคืนมันก็จะมีแบบไลท์ติ้งขึ้นมาก็ดูเป็นอีกหลังนึงเลยที่มันแบบดูแตกต่างกับกลางวันมากๆครับแล้วอย่างในส่วนของวัสดุที่เลือกใช้อะฮะมีอะไรบ้างฮะจริงๆถ้าเป็นฟาซาดภายนอกครับก็เป็นฉาบเรียบทาสีทั่วๆไปนะครับแล้วเราก็จะมีทริมของอลูมิเนียมคอมโพสิตนะครับที่เป็นสีแชมเปญครับเพื่อที่จะมาจัดการกับเรื่องความบางของดีเทลหรือว่าการน้ำหยดการน้ำอะไรพวกนั้นก็จะเป็นเหมือนดีเทลดีไซน์ที่เราใส่เข้ามาในความเพื่อความ practical แล้วก็เพื่อดีไซน์ที่มันดู sleek ขึ้นครับแล้วก็จะเห็นว่าเราก็จะพยายามหยอดสีตัวแชมเปญโกลเนี่ยในอีกหลายๆเอลิเมนต์เหมือนกันนะครับเหมือนว่าตอนที่เราดีไซน์เนี่ยเราก็ต้องตอบโจทย์ทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเราจะมีแค่ความเท่มินิมอลอย่างเดียวมันไม่ได้เราก็จะต้องมีเหมือนความหวานความซอฟต์เข้าไปด้วยนะครับเอลิเมนต์ที่เราเห็นก็จะมีเป็นประตูทางเข้านะครับจากภายนอกเข้ามาแล้วก็เชื่อมต่อมาถึงตรงที่จอดรถตรงนี้ใช่ครับซึ่งที่มันกรวดอยู่ด้านบนตรงนี้เนี่ยมีความเป็นรอนๆตรงนี้อันนี้คือเป็นอันนี้เป็นอลูมิเนียมเอ็กซ์ตรูดครับเป็นเส้นๆแล้วก็มาแปะนะครับอันนี้ทางเจ้าของเขาหามาเองเลยใช่ครับเช่าแล้วเขาก็หามาเองแล้วก็เราก็ดีไซน์ว่าอยู่ตรงนี้แหละเหมาะสมที่สุดนะครับเจ้าของก็ชอบบ้านหลังนี้มากรักบ้านหลังนี้มากแต่ละอย่างที่ระหว่างช่วงดีไซน์เจ้าของเขาก็หามาคือมีอินพุตแบบหาวัสดุต่างๆเยอะเลยครับอย่างเช่นเจ้าหินที่อยู่ตรงนี้ในทางเจ้าของเขาบอกว่าอยากได้เป็นหินแกรนิตแท้ๆเลยนะตรงนี้เขาก็จะหาหินแกรนิตมาเองเลยแล้วก็ปูไปจริงๆพอเราเข้ามาด้านในเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นรูปผสมแล้วคือข้างนอกดูเรียบคลีนฟิวเจอริสติกมากเข้ามาด้านในโอเคด้านบนก็ยังคงเห็นความแบบฟิวเจอริสติกอยู่บ้างนะครับแต่ว่าจริงๆพอเริ่มมองวัสดุอย่างพื้นเองที่เป็นหินแกรนิตหรืออย่างผนังเองก็ตามใช่ครับมันก็เริ่มจะเป็นอันนี้เป็นหินหรือเป็นกระเบื้องอันนี้เป็นกระเบื้องลายหินครับก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีความแบบโคซี่มีความวอร์มมาหน่อยแล้วนะหรืออาจจะออกไปในเชิงทรอปิคอลอะไรประมาณนี้บ้างใช่ครับคือผมคิดว่าความสำคัญของการเป็นบ้านเวลาเราออกแบบบ้านครับจะแข็งจนอยู่ไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้มันต้องมีความอบอุ่นมันต้องมีความโคซี่นะครับอย่างเจ้ามุมนี้ที่เป็นแลนด์สเคปที่ออกจะแนวแบบป่านิดนึงดูแบบชุ่มๆนิดนึงเนี่ยทางเจ้าของก็ชอบมากว่าทุกครั้งที่เขาขับกลับบ้านมาเขาก็จะเห็นความชุ่มมองไปไกลๆก็เห็นต้นไม้ใหญ่สีเขียวๆมันเห็นความเขียวทั้งหมดนะครับอย่างเรื่องวัสดุที่เป็นกระเบื้องลายหินหรือเป็นหินจริงเนี่ยมันก็สร้างความโคซี่เล่นกับไลติ้งทำให้กลับบ้านมาแล้วเรามีความผ่อนคลายนะครับจริงๆเห็นด้วยว่ามันดูรีแลกซ์เลยนะถ้าสมมติตรงนี้คงเป็นขาวดูคลีนๆอยู่มันก็จะเป็นอีกฟิลนึงนะแล้วก็ตรงนี้ก็คือโชคดีที่ว่ามันมีแลนด์สเคปที่เราดีไซน์ไว้แล้วก็มันจะมีแลนด์สเคปของเพื่อนบ้านด้วยรวมถึงเป็นต้นไม้ของโครงการต่างๆนะใช่ใช่ไหมมีหลายเลเยอร์ที่ต่อเนื่องไปใช่เห็นต้นใหญ่ๆเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นต้นเพื่อนบ้านบ้างต้นของโครงการบ้างแต่ข้อดีคือเขาเป็นต้นที่อายุแก่แล้วมันใหญ่มากแล้วก็เชื่อมต่อกับเล็กของโครงการแล้วก็ตรงนี้ก็มีความชุ่มที่มันก็ช่วยเป็นหน้าบ้านที่ดีได้อะไรเงี้ยครับโอเคเดี๋ยวจะให้โจ๊กพาเข้าบ้านนะครับซึ่งจริงๆทางเข้าหลักๆก็คือโจ๊กมีบอกแล้วว่าเป็นทางฝั่งนี้แต่ว่าตรงนี้พี่ก็แอบเห็นว่ามีบันไดที่เข้าได้เหมือนกันถ้าเข้าตรงนั้นก็คือไปสู่ส่วนdining ไปสู่ส่วน dining ไปสู่ส่วน living หลักครับสมมติถ้าเกิดว่ามีแขกเราอาจจะให้แขกมานั่งคุยตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็พื้นที่ตรงระเบียงด้านนี้ก็จะต่อเนื่องกับ living dining ข้างในเวลาแขกอยู่เขาก็จะอยู่โซนนี้เป็นหลักหรือว่าใครไปใครมาจริงๆก็อาจจะเป็นทางสะดวกที่แบบจอดรถเสร็จแขกก็เดินเข้าตรงนี้ก็ง่ายๆโอเคฮะก็เดี๋ยวให้โจ๊กพาเข้าทางด้านนี้ครับเป็นทางเข้าหลักนะครับเข้ามาด้านในนี่คือมีคอร์ตตรงกลางขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตัวบ้านนี่เหมือนจะเป็นแบบอาจจะบอกว่าเป็นตัวโอเป็นตัวโอโดนัทที่เดินได้โดยรอบเลยใช่ครับ
ตามลักษณะฮวงจุ้ยครับของคนจีนครับขอดหญ้าอยู่ตรงกลางแล้วก็มีบ้าน4หลังที่ล้อมรอบก็จะเป็นขอดแสงเขาห้ามมีต้นไม้หรืออะไรอยู่ตรงกลางเลยควรจะโล่งๆให้แสงแดดลงทำให้บ้านเขาสะอาดแห้งแล้วก็เหมือนเป็นหัวใจของบ้านทางเจ้าของบ้านก็ชอบเพราะว่าลูกๆเพื่อนลูกก็สามารถที่จะเหมือนมาเหยียบหญ้าจริงๆได้ตรงนี้นะครับเหมือนว่าในเมืองเนี่ยตอนนี้เราหาหญ้าจริงๆยากละก็ลูกๆก็ชอบมานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยจริงๆเราดีไซน์เป็นเรียบๆครับทางเจ้าของเขาบอกว่าเขาก็อยากจะเหมือนติดโปรเจคเตอร์เหมือนฉายหนังกลางแปลงอยู่ข้างบนลูกๆก็เอาบินแบ็กมานั่งเล่นตรงนี้แล้วก็ซึ่งนี่คือติดได้ยังอันนี้ยังไม่ได้ติดใช่ไหมใช่ครับแต่ก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นโซลิดไว้เพื่อว่าทำเป็นจอฉายอะไรได้ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนแรกก่อนละกันพอเข้ามาเนี่ยลักษณะก็จะเหมือนเป็นโฟเย่นะเป็นโฟเย่ครับแล้วพี่ก็เห็นเหมือนกับว่าเนี่ยน่าจะมีประตู2ฝั่งอันนี้คือเป็นห้องรองเท้าทั้ง2ฝั่งเลยก็เป็นห้องรองเท้าของผู้ชายห้องรองเท้าของผู้หญิงนะครับก็จากที่เจ้าของเขาเล่าก็คือเหมือนตรงนี้เนี่ยจริงๆสินแสบอกให้โล่งๆนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยถ้าจะมีอะไรก็ต้องเป็นลักษณะที่เป็นซ่อนนิดนึงครับไม่ควรจะเข้ามาแล้วรกสายตาควรจะเข้ามาแล้วเจอความโล่งความโปร่งครับแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งทางซ้ายตรงนี้อันนี้ก็มีอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นทิศของห้องทำงานนะครับก็หลังจากห้องรองเท้าเสร็จก็จะเป็นเริ่มเป็นห้องทำงานเลยครับซึ่งห้องทำงานนี้ก็คือมันจะวางอยู่ทางฝั่งด้านหน้าฝั่งด้านหน้าริมด้านหน้าขวาครับอันนี้ก็อาจจะมีการกำหนดจากฮวงจุ้ยมานะว่าเป็นฝั่งที่อาจจะมีแสงเข้ามาภายในห้องอะไรแบบนี้นะครับใช่แล้วก็เหมาะกับห้องที่บางทีก็อาจจะมีการดูพวกเรื่องตัวเลขต่างๆที่แมทช์กับเจ้าของบ้านใช่ครับเหมือนว่าในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเจ้าของบ้านแต่ละคนจะมีตัวเลขหรือเราทุกคนจะมีตัวเลขที่ประจำตัวเรานะครับหรือว่าถ้าเกิดใครแต่งงานเข้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะมีเหมือนตัวเลขอีกอันหนึ่งที่ทำให้เหมือนเป็นคู่สมรสกันคู่สมรสกันครับทิศต่างๆก็ถูกกำหนดจากตัวเลขตรงนี้ครับแล้วก็ทางด้านขวาตรงนี้ก็จะมีลิฟต์ด้วยนะมีลิฟต์สำหรับว่าให้ขนของได้ใครไปใครมาก็สะดวกครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้โจ๊กพาไปดูปีกทางขวาก่อนว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างครับตอนนี้ก็ให้โจ๊กพามาทางด้านขวาก่อนนะครับอันนี้เป็นบันไดขึ้นชั้น2นะใช่ครับเป็นบันไดหลักที่จะขึ้นไปสู่โซนชั้น2พวกห้องนอนมาสเตอร์ส่วนกลางต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนลิฟวิ่งหลักนะครับลิฟวิ่งหลักครับเชื่อมต่อกับไดนิ่งแล้วก็เป็นพวกครัวฝรั่งตรงนู้นนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปถึงครัวไทยข้างหลังครับความสูงของพื้นถึงฟ้าเนี่ยคือมันโปร่งเลยนะพอมาถึงโซนนี้อันนี้สูงประมาณสักเท่าไหร่ฮะ6 เมตรครึ่งประมาณครับแล้วก็ช่องแสงเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้เองมันก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามาเยอะเลยนะใช่ครับเราก็พยายามที่จะให้เขามีช่องแสงจากทางนี้ด้วยแล้วก็ช่องแสงจากทางเล็กตรงนั้นด้วยนะครับเวลาที่เรานั่งอยู่เนี่ยเราก็เหมือนว่าแสงมันก็เพียงพอในช่วงกลางวันตลอดเวลาครับก็เจ้าของบ้านก็แทบไม่ต้องเปิดไฟเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เป็นคอร์ดครับทิศแดดกับตัวอาคารเนี่ยเขาบังกันเองเพราะนั้นเนี่ยเจ้าห้องเนี้ยโดยตำแหน่งแดดเขาจะไม่ได้ถูกพาดเข้ามาไกลนะครับแล้วก็ใช้งานได้แบบไม่ร้อนก็คือมีความสว่างแต่ว่าแดดไม่เข้ามาทำให้รู้สึกว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็คือถ้าเราดูทิศก็คือตะวันออกฝั่งนี้หลังบ้านแล้วก็ตะวันตกหน้าบ้านใช่ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังเราถือว่าเป็นจุดที่มีความโดดเด่นเราจะเห็นว่าบันไดก็ดีไซน์เป็นแบบ sculptural form เลยนะใช่ครับลูกค้าก็ request มาตั้งแต่แรกเลยว่าอยากได้บันไดโค้งนะครับอันนี้เราก็มาดูว่าโค้งแบบไหนดีที่เข้ากับบ้านนะครับแล้วก็นอกจากบันไดที่โค้งแล้วครับเราก็ดีไซน์เจ้าตัวสกายไลท์ข้างบนเพดานด้วยนะครับเวลาเที่ยงเนี่ยแสงเขาก็จะพาดลงมากับผนังที่มันโค้งอยู่ก็เหมือนเดิมเราเล่นกับแสงกับช่วงเวลาเพราะในแต่ละช่วงเวลาแสงเขาก็จะพาดความโค้งเนี่ยมันก็จะต่างกันออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ได้ทั้งความสวยงามของแสงเงาแล้วก็ได้ความสว่างบริเวณบันไดด้วยโดยที่ไม่ร้อนจนเกินไปเราเจาะที่ริมผนังเท่านั้นครับแล้วอย่างวิธีการก่อสร้างโครงสร้างบันไดนี่เป็นยังไงฮะอันนี้เป็นบันไดโค้งเป็นปูนเลยครับให้มันแน่นแข็งแรงเวลาเราเหยียบนะครับแล้วเราก็มาแคลสด้วยเจ้าตัวเหมือนสีพ่นแล้วก็ขั้นบันไดเป็นหินจริงนะครับแล้วก็ถ้ากลางคืนก็จะมีเหมือนไลติ้งที่ขั้นบันไดแล้วเวลาเราเดินขึ้นก็จะเหมือนกับอีกมูดหนึ่งครับแล้วก็จะเห็นว่าผนังตรงนี้อลูมิเนียมที่เป็นลอนๆน่ะก็คือตามมาจากส่วนที่จอดรถปะ
เป็นวัสดุเดียวกันใช่ไหมครับจริงๆคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นเหมือนบอร์ดที่ใช้เฉพาะภายในละเราไม่ใช่อลูมิเนียมแต่ว่าเราพยายามทำสีให้เขาล้อกันกับข้างนอกครับอันนี้คือเหมือนเป็นคล้ายๆไม้เทียมครับแล้วก็มันจะมีความโค้งๆหน่อยๆนะใช่ครับแล้วตัวนี้มันก็จะไล่โค้งไปตามเชฟของบันไดวนครับทีนี้พอเราต่อเนื่องมาถึงเรื่องของ interior design ครับก็จะเห็นว่าโทนสีอ่ะมันจะมีความแบบออกครีมขาวๆหน่อยนะซอฟต์หน่อยตั้งแต่ผนังด้านหน้านะพี่เห็นมาต่อเนื่องมาจนถึงผนังบริเวณตรงนี้นะครับเราดูอ่ะเรานึกว่าเป็น wallpaper แต่ว่าเมื่อกี้ก็แอบคุยกับโจ๊กก่อนแล้วโจ๊กบอกมันเป็นเหมือนสี texture ครับในเชิงการออกแบบภายในเนี่ยเราอย่างที่คุยกับพี่แกข้างนอกว่าบ้านเนี่ยเขาดูโมเดิร์นแล้วแต่พอเข้ามามันต้องอบอุ่นต้องวอร์มนะครับเป็นไวท์แต่ว่ามันมีความวอร์มเข้ามาในแมทเทอเรียลต่างๆที่เราเลือกใช้ครับก็จะมีสีเบจสีครีมสีไวท์นะครับช่วยให้บรรยากาศมันดีครับซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นสีออกครีมขาวๆเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเรามองไปเนี่ย texture จะมีความแตกต่างกันอย่างผนังที่บอกเนี่ยดูแล้วเนี่ยมันจะบอกว่าอย่างพี่ดูตรงนี้ด้วยตาเลยอะฟีลเหมือนเป็น wallpaper ที่มีความผ้ากำมะหยี่ใช่แต่ถ้าเราเข้าไปดูความเล่นแสงเหมือนเล่นแสงแชมเปญนิดๆหรือไม่รู้เป็นผ้าหรือเป็นอะไรกันแน่มันดูเป็นงานอาร์ตอันหนึ่งที่อยู่ตรงนี้แล้วมันก็อยู่ตรง living พอดีครับแล้วก็พอมาดูที่พื้นมันก็จะเป็นลักษณะของกระเบื้องที่โจ๊กเลือกใช้มันเป็นระนาบแบบใหญ่มากนะแล้วก็สีออกครีมแต่ว่าด้วยลายของมันเองอ่ะมันจะมีลายที่เป็นหินธรรมชาติครับคือเนื่องจากพอพื้นที่เขาใหญ่มากนะครับถ้าเกิดมันขาวหมดเรียบหมดเนี่ยมันก็จะดูโล่งๆเพลนๆไปเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหา texture ของวัสดุปูกระเบื้องtexture นี้เนี่ยมีความกำลังดีแล้วกันกำลังมีความซอฟต์มีความธรรมชาติที่ดีมีสีที่สว่างตามตรงกับธีมสีภายในของเราครับจริงๆตัวนี้ก็ถือว่าเลือกยากนะเพราะว่ากระเบื้องแต่ละแบรนด์เนี่ยบางทีมันอยู่ที่เหมือนเกรดของมันมันละเอียดอ่อนมากถ้าถามผมคือดิฟกันนิดนึงสีต่างกันนิดนึงฟีลลิ่งมันก็เปลี่ยนละหรือว่าลายชัดไม่ชัดแค่ไหนเนี่ยมันจะมีผลต่อความรู้สึกกับภาพรวมของอาคารก็คือบางทีถ้าเกิดว่าลายมันชัดเกินไปเนี่ยพอเรามองมันก็ลายตาเกินไปถ้าเกิดว่าซอฟไปก็ดูหายไปเลยครับเวลาที่เราดีลกับบ้านที่มีความกว้างและพื้นที่ใหญ่เนี่ยไอ้ตรงนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันในการที่จะต้องเลือกครับสำหรับกระเบื้องที่บ้านหลังนี้เลือกใช้นะครับจะเป็นของแบรนด์ซิตาไทยแลนด์นะครับซึ่งเขาเป็นผู้นำเข้ากระเบื้องจากอิตาลีแล้วก็ทำธุรกิจนี้มายาวนานกว่า9ปีเลยนะครับสิ่งที่ทางซิตาไทยแลนด์ให้ความสำคัญเนี่ยก็คือการคัดสรรกระเบื้องจากอิตาลีที่มีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของงานดีไซน์ความทนทานและความงดงามเหนือการเวลาครับโดยที่กระเบื้องของเขาเนี่ยจะมีให้เลือกมากกว่า50คอลเลกชันเลยนะครับและที่พิเศษคือมีลายแรนดอมให้เลือกมากกว่า120แพทเทิร์นนะครับทำให้ลวดลายต่างๆนี้ออกมาดูสมจริงจนเราแทบจะแยกไม่ออกเลยนะครับว่านี่มันเป็นกระเบื้องหรือเป็นหินจริงครับสำหรับกระเบื้องที่ใช้บริเวณชั้น1ทั้งชั้นนะครับแล้วก็หลักๆเลยเราจะเห็นบริเวณโซน living ตรงนี้เนี่ยนะครับจะชื่อว่า Flow Light Grey และ Pato นะครับขนาด60เซนคูณเมตร20นะครับซึ่งการใช้ไซส์ใหญ่เนี่ยจะทำให้ดูหรูหราเพราะมีรอยต่อน้อยนะครับใครที่ชอบกระเบื้องโทนสีซอฟต์นุ่มนวลช่วยให้บ้านดูเรียบง่ายแต่มีดีเทลเส้นสายธรรมชาติก็แนะนำเลยนะครับกับ Flow Collection อีกมุมนึงที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ Master Bedroom นะครับหรือว่าห้องน้ำในห้องนอนหลักนะครับตรงนั้นเองเนี่ยฟีลลิ่งจะเหมือนกับเราอยู่โรงแรมหรือว่ารีสอร์ทระดับ5ดาวเลยนะครับเขาจะเลือกใช้กระเบื้อง Reversal Arborio Natural นะครับขนาด60คูณเมตร20เหมือนกันรุ่นนี้จะถ่ายทอดเสน่ห์ของหินทราเวอร์ทีนออกมาในมุมมองใหม่ๆเราจะเห็นร่องรอยแล้วก็ความไม่สมบูรณ์แบบที่เป็นเอกลักษณ์ของหินธรรมชาตินะครับก็กลายเป็น texture ที่ดูสมจริงแล้วก็อบอุ่นช่วยสร้างบรรยากาศรีแลกซ์ให้กับผู้ใช้งานอย่างแท้จริงและสำหรับใครที่ชอบทราเวอร์ทีนะครับทางซิตาเองก็ยังมีอีกหลายคอลเลกชันที่สมจริงทั้งโทนสีแล้วก็พื้นผิวรวมถึงมีรายละเอียดลวดลายให้เลือกด้วยครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของโทนสีเข้มก็จะมีที่ในห้องทำงานนะครับจะเลือกใช้เป็นกระเบื้องบล็อกแกรไฟต์นะครับซึ่งจะเป็นกระเบื้องโทนสีเข้มดูมีความเรียบเท่ทันสมัยนะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในหมวด Decoration ของซิตาไทยแลนด์และแบรนด์จากอิตาลีที่ได้ร่วมมือกับดีไซเนอร์ชื่อดังในการออกแบบให้ทุกชิ้นงานเนี่ยไม่ใช่แค่กระเบื้องแต่คือชิ้นงานดีไซน์ระดับโลกเลยนะครับนอกจากนี้ทางซิตาไทยแลนด์เนี่ยเขายังมีกระเบื้องลายหินธรรมชาติและลายหินอ่อนนะครับที่แบรนด์จากทางอิตาลีเนี่ยเขามีการเก็บตัวอย่างจากหินธรรมชาติจริงเลยนะครับเพื่อนำมารังสรรค์ให้กระเบื้องเนี่ยมันมีลวดลายที่สมจริงแล้วก็ผิวสัมผัสเหมือนธรรมชาติมากที่สุดเลยนะครับนอกจากนั้นเขายังมีเทคโนโลยีในการพิมพ์ระดับ Full HD เลยนะครับผลลัพธ์ที่ได้คือกระเบื้องที่มีความสมจริงในทุกมิตินะครับทั้งสีสันลวดลายและผิวสัมผัสเปรียบเสมือนกับการที่เราเนี่ยได้นำเอาหินธรรมชาติของจริงเนี่ยเข้ามาไว้อยู่ภายในบ้านของเราเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจสามารถไปได้ที่โชว์รูมของStar Thailand นะครับจะอยู่ที่ถนนกาฬปะพฤกษ์นะครับแล้วผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับตอนนี้เราก็เดินมาส่วนของ dining นะครับแล้วก็ pantry ซึ่งจริงๆมัน open plan เชื่อมต่อกันหมดแหละใช่ครับจาก living room มา dining room แล้วก็มา pantry ตรงนี้ครับแต่ว่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ย space ก็จะไม่ได้เป็นฝ้าสูงนะใช่ครับนี่เราอยากให้เขาดูมีความโคซี่มากขึ้นครับแต่ว่าคือทุกจุดเองเนี่ยเราก็ยังคงมองเห็นขอดกลางใช่ครับแล้วก็อย่างพื้นที่ตรงนี้เนี่ยทั้ง dining แล้วก็ pantry เนี่ยเจ้าของเองเขามี request พิเศษไหมเช่นแบบชอบทำอาหารเดี๋ยวต้องต้อนรับเพื่อนแขกต่างๆยังไงบ้างฮะเขาก็เหมือนตอนช่วงออกแบบเขาก็เล่าถึงว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นยังไงครับเช้าเนี่ยเจ้าของก็จะเหมือนมาทำอาหารเช้าให้ลูกแล้วก็ตัวนี้ก็สังเกตว่าเราจะมีเหมือนเก้าอี้นั่งที่นั่งได้ก็ลูกๆก็นั่งกินตรงนี้ก็ทำปุ๊บก็เสิร์ฟตรงนี้เลยนะครับแล้วก็คุณผู้ชายก็ชอบชงกาแฟทำมัทฉะต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนมุมกาแฟ Coffee Corner ของเขาซึ่งทางเจ้าของเนี่ยชอบมากชอบจนเขาสั่งทำจอที่มีเมนูของเขาแล้วก็มีโลโก้KR ที่เราออกแบบให้นะครับหรือว่าแม้แต่แก้วกาแฟเองก็ตามก็จะมีแก้วกาแฟที่มีโลโก้ด้วยนะครับแล้วเมื่อกี้พี่ก็ได้กินไปแล้วด้วยเจ้าของบ้านชงอร่อยมากเมื่อกี้ตอนแรกพี่ก็สงสัยอยู่ว่าป้ายแบบนี้มันเป็นเหมือน LED ที่เราเห็นในแบบในร้านตามร้านเลยครับแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาก็สามารถที่จะสั่งทำกราฟิกอะไรก็ได้เป็นลายอะไรก็ได้ก็จะมีกราฟิกรูป KR แล้วก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนเป็นรูปเมนูแล้วเมนูมีอะไรบ้างเลยครับแล้วก็อันนี้จริงๆสามารถที่จะดันมาปิดได้เลยคลีนเรียบใช่ครับในเวลาที่เหมือนว่าเราไม่อยากเห็นความเรียบร้อยครับอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการเลือกชุดครัวต่างๆนะครับจะเห็นว่าตัวโทนสีเหมือนจะลิงก์กับสีแชมเปญโกลด์นะใช่ครับแล้วก็ที่โดดเด่นอีกอย่างนึงก็คือผนังหินใช่ครับอันนี้โอ้โหหินสวยเลยครับครับก็เป็นหินสีฟ้าเลยในทางเจ้าของเลือกมาเองครับอยากได้หินสีฟ้าที่เขาดูมีคาแรคเตอร์โดดเด่นนิดนึงครับแต่ก็ยังดูเย็นๆเข้ากับโทนบ้านอยู่จริงๆพอดูไอแลนด์อีกทีนึงก็ถือเป็นไอแลนด์ที่แบบไซส์ใหญ่มากนะครับอันนี้คือประมาณเท่าไหร่4 เมตรนะประมาณ4 เมตรแล้วลึกประมาณ1 เมตรครับคือไซส์ระดับนี้ก็คือโอเคตอบโจทย์เพราะเจ้าของเป็นคนลงมือทำอาหารเองตอนเช้าแล้วก็ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะค่อนข้าง flexible หน่อยว่าเพื่อนมาก็ได้พ่อแม่ก็มาบ่อยนะครับก็มานั่ง enjoy อะไรกันตรงนี้ครับแล้วว่าเพื่อนลูกมาครับแล้วก็รวมถึงการที่จะไหลออกไปยังพื้นที่ระเบียงด้านนอกต่อเนื่องไปถึงระเบียงด้านนอกครับอันนี้โจก็คือจะทำเป็นประตูบานเลื่อน2ฝั่งตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นเข้ามุมนะใช่ครับในตอนแรกเนี่ยเราก็ดีไซน์อยากให้เขาเหมือนดูเข้ามุมแล้วก็เปิดโอเพนได้หมดเลยนะครับทีนี้มันก็จะแลกมากับความเสียความเป็นส่วนตัวนิดนึงหรือว่ามันดูบางทีมันดูไม่ค่อยโคซี่ละกันเราก็เลยตัดสินใจว่าเรามีแผงหนึ่งที่เป็นแผงตู้นะครับไว้ตรงมุมดีกว่าเพื่อให้สเปซเขาดูโคซี่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำเป็นบานเลื่อนที่เลื่อนต่อเนื่องกัน4 บานก็กว้างพอแล้วที่จะ enjoy บรรยากาศภายนอกครับทีนี้พอต่อเนื่องจากส่วนนี้แล้วเนี่ยปีกอีกฝั่งนึงเนี่ยครับจะถูกดีไซน์มาเป็นส่วนของเซอร์วิสหมดเลยใช่ไหมครับส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเซอร์วิสห้องน้ำนะครับอันนี้ตามฮวงจุ้ยเขาบอกว่าน้ำต้องอยู่ฝั่งโน้นทิศโน้นก็จะเป็นห้องซักผ้าแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับถัดมาก็จะเป็นห้องเล่นของลูกห้องเพลย์รูมของลูกนะครับแล้วก็ซ้ายสุดอย่างที่เล่าไปก็เป็นห้องทำงานของเจ้าของครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พี่สงสัยก็คือมันมีบันไดอีกจุดหนึ่งด้วยครับก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมบ้านไหนต้องมีบันได2 อัน2 อันครับจริงๆเรื่องความสะดวกอย่างเดียวเลยครับผมว่าคุยกับเจ้าของเขาถ้าเราขึ้นบันไดนี้วิงนี้ก็เดินไกลมากถ้าขึ้นบันไดนี้วิงนึงก็เดินไกลมากอันนี้ด้วยความสะดวกเราคิดว่าก็มี2 บันไดเลยแล้วกันแต่ว่าอยากให้เขาเหมือนมีความแตกต่างมูดที่มันแตกต่างกันอันนี้เป็นบันไดวนไปละบันไดเวียนไปละอันนี้ก็จะเป็นบันไดที่ขึ้นไปไฟล์เดียวตรงๆข้างๆก็เป็นระแนงไม้ครับแล้วก็กลางคืนก็จะมีเหมือนไลติ้งที่เขาเล่นกับระแนงไม้ตัวนี้โอเคงั้นเดี๋ยวเราให้โจ๊กพาขึ้นไปดูชั้น2ต่อเดี๋ยวเราขึ้นบันไดที่เป็นแบบโค้งๆดีกว่าครับโอ้นี่จังหวะแสงลงพอดีนะครับตรงนี้ก็ที่เราบอกว่าเป็นสกายไลท์ที่วิ่งไปตามกับแนวผนังโค้งครับมันก็จะให้เอฟเฟกต์ที่ต่างๆกันออกไปในแต่ละช่วงเวลา
ขึ้นมาชั้น2จากพื้นกระเบื้องก็คือเปลี่ยนมาเป็น พื้น SPC นะครับปูเป็นแบบแฮร์ริงโบนก้างปลาใช่ครับเราก็อยากได้ชั้น2ที่เขาดูเปลี่ยนฟิลหน่อยเป็นลายไม้ให้ดูวอร์มขึ้นครับจุดแรกที่เราเจอตรงนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเรียกว่าเป็นมุมใดดีครับเหมือนเป็นฟิลคล้ายๆเคาน์เตอร์บาร์อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นเคาน์เตอร์บาร์ที่เหมือนเราก็เหมือนมีแพนทรีที่ซ่อนอยู่ในตู้ตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะกินน้ำได้ชงนมให้ลูกได้ก็มานั่งนี่หรือว่าจะนั่งเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นคอมแล้วก็มองวิวไปทางคอร์ดแสงตรงกลางได้เหมือนที่โจ๊กบอกพี่ว่ามุมนี้ฟิลแบบเหมือนอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยคาเฟ่เลยที่แบบว่านั่งแล้วก็แบบเหมือนอยู่ร้านกาแฟครับทำงานได้ครับซึ่งวิวเนี่ยมองลงไปก็จะเห็นลิฟวิ่งแล้วก็เห็นคอร์ดตรงกลางด้วยนะครับแล้วก็เอาจริงมันก็เห็นทั่วบ้านกันนะใช่ครับใครเดินไปเดินมาอะไรแบบนี้นะครับบ้านนี้ถ้าอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยเราเรียกว่าเรียกกันได้หมด คุณผู้ชายอยู่ข้างล่างคุณผู้หญิงอยู่ตรงนี้ออกมาจากห้องมาสเตอร์ก็สามารถเรียกได้หรือว่าลูกวิ่งไปตรงไหนเนี่ยครับเราก็จะเห็นกันหมดใช่ครับด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยจริงๆเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถือว่าดีเลยก็คือการทำ storage อันนี้คือทั้งแนวเลยนะใช่เยอะมากจริงๆแล้วก็มันก็เป็นจุดที่ทำให้ช่วยให้บ้านมันคลีนใช่ครับถ้าเราอยากได้มูดบ้านที่เขาดูคลีนเรียบร้อยตลอดเวลาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ห้ามลืมก็คือต้องเตรียม storage ไว้เยอะๆนะครับเพราะของในชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาเราอยู่จริงมันเยอะแล้วมันก็ต้องเตรียมที่เก็บไว้ให้แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือตรงนี้ก็มีการทำเป็นสกายไลท์นะครับใช่ครับตอนนี้เราเห็นผนังทึบตรงนี้คือถ้าเลยจากผนังนี้ไปคือที่จอดรถข้างล่างที่เราบอกว่าเป็นดับเบิลสเปซที่ขึ้นมานะครับแล้วก็มันก็ต้องทึบอยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าเราอยากได้แสงธรรมชาติครับเพื่อที่จะเหมือนมาลิงก์กับตัวเจ้าขอดแสงตรงนี้แล้วตรงนี้ก็มีแสงลงกันครับตอนนี้ก็เข้ามาใน Master Bedroom แล้วนะครับให้โจ๊กเล่าถึงการดีไซน์ห้องนี้นิดนึงครับห้อง Master Bedroom เนี่ยถ้าจากข้างล่างตะกี้อันนี้คือส่วนที่เรายื่นแคนติลีฟลอยออกไปนะครับเหนือที่จอดรถแล้วฝั่งนั่งเล่นตรงนี้นะครับเพื่อจะให้เห็นวิวแม่น้ำนะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เนี่ยเนื่องจากฮวงจุ้ยเขาบอกว่าหัวเตียงต้องอยู่ฝั่งนี้ครับมันก็อยู่ฝั่งนี้เราก็ดีไซน์พวกแบ็คดรอปเตียงให้เขานะครับก็มีการซ่อนไลติ้งแล้วก็เหมือนเป็นกล่องที่ไว้ซ่อนม่านเข้าไปในตัวนะครับก็มูดโดยรวมเนี่ยคล้ายๆกับข้างล่างคือเราต้องการความสงบความนิ่งครับสีก็ออกจะติดเบจที่สว่างขึ้นครับหลังพี่แก๊ปก็จะเป็นเหมือนคอร์ดที่เป็นคอร์ดภายในนะครับที่เชื่อมต่อไปถึงห้องน้ำมาสเตอร์ข้างในให้ได้แสงธรรมชาติแล้วฝั่งนี้ก็เห็นวิวแม่น้ำตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงซึ่งเห็นวิวสวยเลยนะครับใช่ครับแต่ก็เข้ามาก็รู้สึกถึงความดีแลกซ์จริงนะครับว่าด้วยโทนสีต่างๆผนังเองก็เป็นวอลเปเปอร์ใช่ไหมครับหรือว่าอย่างโทนสีของพื้นซึ่งยังคงเป็น SPC อยู่อันนี้เราก็ไม่ได้เป็นแบบว่า herringbone แล้วเราปูแบบให้มันดูเรียบๆขึ้นทุกอย่างในห้องนี้จะต้องมีความสงบนิ่งดูแล้วต้องไม่เตะตาไม่ฉูดฉาดเลยเพื่อความแบบสงบของการนอนที่ดีที่สุดตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำของห้องนอนหลักแล้วนะครับซึ่งดีไซน์มาโอ้สวยเลยฮะเหมือนแบบฟิลรีสอร์ทโรงแรมหรูๆอย่างนี้เลยใช่แต่เจ้าของเนี่ยความต้องการที่เขาบอกเราคืออยากได้เหมือนเป็นห้องสปามันเป็นสปาที่วอร์มแล้วก็ยังดูโมเดิร์นอยู่ครับคือเพราะนั้นการดีไซน์โดมๆเนี่ยมันก็เลยมีความเรียบร้อยของผนังของเคาน์เตอร์ต่างๆนะครับแต่ว่าเราก็เลือกเล่นสีกับ texture ที่มันจะมีความวอร์มมากขึ้นครับหรือว่าเคาน์เตอร์ที่มีความเป็นหินคล้ายๆหินทรายนะครับแล้วก็พื้นคล้ายๆกับหินลายหินอ่อนครับแล้วก็มีผนัง texture ทางแกลบแล้วอันนี้ก็เป็นกระเบื้องลายหินครับก็เหมือนว่าจากตอนที่เราเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโซนแห้งครับแล้วเราอยากได้แสงธรรมชาติเราก็เลยเจาะคอร์ดทางซ้ายครับอันนี้ก็เป็นช่องแสงใหญ่เลยนะแล้วก็คอร์ดที่บอกเชื่อมจากห้องนอนมาใช่เราก็จะได้แสงเต็มจากกระจกบานใหญ่อันนี้เลยนะครับเพื่อให้ห้องเขาแห้งดูสะอาดได้แสงธรรมชาติโซนทางขวาตรงนี้ก็จะเป็นการปูกระเบื้องทั้งหมดเพราะว่าจะเป็นโซนเปียกจะเป็นห้องส้วมแล้วก็ห้องอาบน้ำฝั่งนี้ครับแล้วก็อ่างล้างหน้าก็เป็นแบบพิเศษเธอใช่ครับเป็นพิเศษเธอแล้วกระจกตรงนี้ก็คือเป็นกระจกที่เป็นตู้เปิดได้ครับมันก็จะช่วยรีเฟล็กแสงจากเจ้าคอร์ดตัวนี้ให้มันสว่างขึ้นไปอีกนะครับเวลาเข้ามาเราเดินเข้ามามันรู้สึกโล่งๆสว่างสบายๆครับแล้วก็บาร์ทับก็เลือกมาเป็นแบบลอยตัวใช่ครับอันนี้ก็เป็นทางเจ้าของที่เหมือนว่าไปเดินดูแล้วก็ชอบแล้วก็เลือกมาว่าอยากจะได้
ให้มันอยู่เซนเตอร์ตรงกลางห้องแล้วก็เป็นวงกลมครับจริงๆอย่างพวกกระเบื้องพื้นในห้องน้ำเนี่ยก็อย่างที่มีบอกไปนะครับก็จะใช้ของแบรนด์ซิต้าไทยแลนด์เหมือนกันแล้วก็ฟิลเนี่ยดูเผินๆนึกว่าเป็นแบบทราเวอร์ทีนนะแบบดูสวยงามทีเดียวเลยนะครับแล้วก็พวกลายพวกแร่ต่างๆอะไรเงี้ยมันก็แบบพี่ว่ามันให้ฟิลความเป็นแบบธรรมชาติรีแลกซ์มากขึ้นนี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ก็จะให้โจ๊กพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งของชั้น2ครับครับได้ครับจากห้องนอนหลักครับตอนนี้ก็จะดูอีกวิงหนึ่งของชั้น2นะครับเราจะผ่านในส่วนของพื้นที่ที่เป็นของลูกก่อนอันนี้ห้องนอนลูกนะครับเข้าไปแล้วก็จะสเปซเป็นห้องนอน2ห้องนะครับแล้วตรงกลางเป็นห้องน้ำที่แชร์กันอ๋อแล้วก็ตำแหน่งของห้องลูกเนี่ยก็จะเป็นฝั่งหน้าบ้านเลยนะฝั่งหน้าบ้านครับแล้วก็ขนาดของห้องลูกเนี่ยเราก็จะมีเหมือนผนังที่เป็นงานอาร์ตของลูกนะครับอันนี้ก็คือลูกสาวก็เข้าบ้านลูกอยู่แล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นดิสเพลย์ที่เรามีรูปผลงานศิลปะของลูกสาวครับโทนสีก็อาจจะโดดจากมุมอื่นหน่อยแต่ว่ามันก็จะชัดเจนเลยว่าเนี่ยเป็นมุมของลูกเลยสดใสของสีมากขึ้นแต่เราก็อาจจะไม่ได้สดมากเราก็อยากจะคุมโทนนิดนึงก็จะเป็นสีเขียวแบบพาสเทลนิดนึงเลยครับแต่ว่าเจ้าประตูทางเข้าเราก็ดีไซน์ให้เขามีความเด็กลงในความโค้งของเส้นประตูแล้วก็ส่วนภายในห้องนอนนะมีดีไซน์อะไรที่แบบมันพิเศษเพิ่มเติมไหมครับก็อันนี้เนื่องจากเป็นห้องนอนเด็กนะครับเราก็ต้องมีความน่ารักของเด็กเข้าไปนิดนึงนะครับตรงฝ้าเพดานเนี่ยแล้วก็คุยกับเจ้าของเขาก็เหมือนไปเห็นเจ้าฝ้าที่เขาเพ้นท์เป็นรูปก้อนเมฆแล้วก็มีไลติ้งช่วยมันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นท้องฟ้าจำลองอยู่ในห้องนอนนะครับหรือว่าเจ้าตัวชั้นต่างๆมันก็มีความโค้งความน่ารักของเด็กเข้ามาครับแล้วก็ห้องน้ำเองก็จะเห็นว่าสีสันแบบสดใสเลยก็จะมีกระเบื้องหลากสีเหลืองสีขาวสีแดงอะไรอยู่ในห้องนี้หมดเลยครับหรือว่าจะเป็นฟิลคล้ายๆแบบเทราโซอะไรใช่ไหมเป็นเทราโซด้วยครับก็ถือว่าเป็นการดีไซน์ที่มันก็represent ความเป็นแบบมุมเด็กอะไรแบบนี้ครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูอีกปีกหนึ่งต่อครับตอนนี้ก็มาอยู่ในห้องฟิตเนสครับซึ่งถ้าดูจาก9ช่องก็คือจะอยู่มุมซ้ายบนเลยมุมสุขภาพดีมุมสุขภาพดีห้องนี้เนี่ยตอนที่มาดูไซส์จริงต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้เพื่อนบ้านแต่ที่เขาใหญ่มากแล้วเขาก็ไม่เห็นเราก็ไม่เห็นเขาเราก็เลยขอยืมวิวหน่อยตรงนี้เราก็เลยเปิดเป็นกระจกแล้วก็ได้เป็นมุมคอร์เนอร์พอดีเราก็จะเห็นเลขของโครงการส่วนฝั่งนู้นด้วยนิดนึงแล้วก็เห็นต้นไม้ใหญ่ตรงนี้มันก็ดูร่มรื่นดีแล้วก็บังแดดบังฝนได้ใช้ได้ก็เท่ากับว่าจริงๆบ้านหลังนี้ก็คือเห็นเลขแบบ2 ฝั่งเลยนะใช่ครับตรงนี้มันจะเป็นแผงแบบอลูมิเนียมนะใช่ครับไว้เหมือนบังเจ้าประตูทางด้านฝั่งนี้นะครับเวลามองเข้ามาเราจะได้ไม่เห็นประตูตรงๆครับเราก็กลางคืนเนี่ยมันก็จะเหมือนมีแสงสตริปไลท์ที่เราดาวลงมาที่ผนังแล้วก็ระหว่างเดินมันก็จะเห็นเป็นร่องแสงเข้าไปครับหลังจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยครับก็ชวนโจ๊กมานั่งตรงริมระเบียงนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เราอยู่ใต้ห้องนอนหลักเลยครับแล้วก็เป็นจุดที่โจ๊กดีไซน์เป็นแบบส่วนยื่นออกมาด้วยนะใช่ครับซึ่งจริงๆมันไม่ได้อยู่ใน9ช่องหลักของเขาไม่อยู่9ช่องหลักเพราะ9ช่องหลักเขาจบที่โครงสร้างก็คือห้องนั่งเล่นตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยก็จากการที่ขอสินแสขอร้องสินแสว่าโอเคมีได้ครับมันก็จะได้ทำให้เราได้วิวที่ดีที่สุดตรงนี้นะครับแล้วมีจุดไหนที่โจรู้สึกว่ามันมีความท้าทายนะหรือมันมีความยากในการที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องฮวงจุ้ยไหมครับจริงๆก็แอบมีครับตรงคอร์ดกลางตัวนี้ตอนที่เรารู้ว่าจะต้องดีไซน์บ้านที่มีคอร์ดกลางเลยที่มันไม่ได้มีทางระบายหรืออะไรไปตรงไหนเลยนะครับอย่างเมืองไทยเองฝนตกหนักมากน้ำท่วมบ่อยมากอัตราการไหลของน้ำอะไรเงี้ยผมตอนแรกผมก็กังวลตรงนี้นิดนึงว่าจะทำยังไงว่าให้น้ำเขาไม่ท่วมคอร์ดกลางคือต้องหาทางระบายดีๆเลยใช่เราก็ได้โซลูชันมาว่าใต้พื้นหญ้าเนี่ยเราก็ต้องวางระบบท่อเป็นกริดเลยแล้วก็เหมือนว่าให้เขามีรูพรุนที่เมื่อน้ำลงมาแล้วเนี่ยเขาต้องซึมเข้าไปในท่อให้เร็วที่สุดไปออกสู่สาธารณะได้เร็วที่สุดนะครับมันก็จะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้
หรือว่าเราก็เหมือนกันก็ปัญหาเรื่องสภาพภูมิอากาศเมืองไทยฝนตกมาลงหญ้าดินกระเด็นไปโดนกระจกดินกระเด็นไปโดนผนังมันก็เละเทะก็คล้ายๆกันคือเราก็ต้องเอาดีไซน์มาช่วยแก้ปัญหานะเราก็ต้องมีขอบที่โรยกรวดก่อนเซตระยะไปสักช่วงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เหมือนน้ำเนิ้มเนี่ยมันไม่ไปเลอะเทอะอะไรในการใช้งานจริงๆครับก็สุดท้ายก็อยากให้มองว่าข้อกำหนดบางอย่างจากสินแสเนี่ยมันก็เป็นโจทย์อย่างหนึ่งเหมือนกันที่ถ้าเราสามารถจะผ่านไปได้ว่ามันตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ทั้งฟังก์ชันแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องนี้ด้วยพี่ว่าสุดท้ายมันคือความแฮปปี้ของทุกฝ่ายใช่ครับผมว่ามันก็ออกมา complete ได้โดยที่ไม่บอกก็ไม่รู้ว่ามันคือบ้านของจุ้ยใช่พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่สามดิกจะรู้สึกภูมิใจลึกๆคือแบบถ้าคนมาดูเรารู้สึกว่าแบบอันนี้มีฮวงจุ้ยจริงเหรอมันยิ่งเหมือนเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันเท่เนาะแบบนี้ฉันทำได้โดยที่คนไม่รู้สึกเลยใช่ครับเพราะเราติดภาพว่าบ้านฮวงจุ้ยมันต้องแบบมีความ traditional นิดนึงใช่แต่บางทีคือบางจุดคือมันจะสะดุดตามากๆทำไมมันเกิดการบิดอย่างนี้ครับเข้ามาต้องเจอนั่นเจอนี่อะไรเงี้ยอันเนี้ยผมก็มั่นใจเลยว่าดูไม่ออกแล้วก็มันได้ลุคของความโมเดิร์นที่เป็นฮวงจุ้ยในแบบใหม่ที่ไม่มีใครเคยทำครับ